สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทำเค้กทุเรียนครีมสดค่ะสูตรเค้กที่ทำในวันนี้นะคะจะเป็นสูตรเค้กชิฟฟ่อนค่ะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เรานำเนื้อทุเรียนไปปั่นค่ะเนื้อทุเรียนที่ใช้ก็จะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะเสร็จแล้วก็ให้พักไว้ก่อนค่ะจากนั้นค่ะให้เราไปแยกไข่แดงและไข่ขาวนะคะโดยใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2ค่ะจำนวน4ฟองต่อไปก็จะเริ่มทำส่วนของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลลงไปนะคะลงไปในไข่แดงตามด้วยเกลือค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปก็เราก็จะใส่น้ำมันพืชค่ะตามด้วยกะทิค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่เนื้อทุเรียนที่เราปั่นไว้นะคะใส่เนื้อทุเรียนจำนวน90 กรัมลงไปค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งเค้กค่ะใส่แป้งเค้กและผงฟูลงไปบนที่ร่อนนะคะแล้วก็ร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็ให้เราใช้ตะกร้อมือนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนและไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะจากนั้นให้พักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนค่ะต่อไปเราจะไปตีไข่ขาวค่ะใช้ไข่ขาวจำนวน4ฟองนะคะที่เราแยกไว้ในขั้นตอนแรกค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยนะคะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปถ้าไม่มีน้ำมะนาวก็อาจจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูหรือครีมออฟทาท่าได้ค่ะจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะโดยจะทยอยใส่ทั้งหมด3ครั้งนะคะในขั้นตอนนี้ให้เราตีด้วยสปีดปานกลางค่ะทยอยใส่ไข่ขาวลงไปจนครบทั้ง3ครั้งแล้วนะคะก็ให้เราตีต่อด้วยความเร็วปานกลางเหมือนเดิมค่ะตีจนกระทั่งไข่ขาวเป็นสีขาวนวลค่ะแล้วก็มีลักษณะเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางค่ะได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30 วิค่ะเพื่อตัดอากาศจากนั้นค่ะก็ให้เรานำไข่ขาวที่ตีได้นั้นนะคะมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราพักไว้ค่ะโดยจะแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็จะคนตะล่อมด้วยความเบามือให้เข้ากันค่ะในขั้นตอนนี้จะใช้ตะกร้อมือหรือใช้ไม้พายคนตะล่อมก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านค่ะหลังจากใส่ไข่ขาวจนหมดแล้วนะคะแล้วก็คนตะล่อมเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปใส่พิมพ์เค้กได้เลยค่ะพิมพ์ที่ใช้วันนี้เป็นขนาด2 ปอนด์นะคะทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นค่ะแล้วก็ปูด้วยกระดาษไขค่ะจากนั้นก็เทส่วนผสมลงไปในพิมพ์เค้กได้เลยค่ะโดยใส่ในปริมาณ3/4ของพิมพ์ค่ะก่อนนำเข้าอบก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะแล้วก็นำเข้าอบในอุณหภูมิ160องศาค่ะเป็นไฟบนล่างนาน 30-35 นาทีค่ะพอเค้กสุกแล้วนะคะเราก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเสร็จตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปนะคะระหว่างที่รอเค้กเย็นนะคะเราจะไปทำซอสคัสตาร์ดทุเรียนค่ะเริ่มจากบดเนื้อทุเรียนไว้ก่อนค่ะจะใช้เป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะต่อไปค่ะใส่กะทิลงไปในภาชนะค่ะตามด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลปึกนะคะหรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะแล้วก็ตามด้วยแป้งกวนไส้ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนที่จะเปิดไฟเตานะคะพอคนเข้ากันดีแล้วเราก็จะเปิดไฟเตาค่ะใช้เป็นไฟต่ำนะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันไปเรื่อยๆค่ะจนส่วนผสมเริ่มข้นแล้วก็เดือดค่ะจากนั้นก็ปิดไฟค่ะแล้วก็ใส่เนื้อทุเรียนที่เราบดไว้นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วนะคะก็ให้เราใส่เนยลงไปค่ะแล้วก็คนต่อจนเนยละลายค่ะเสร็จแล้วก็พักซอสทุเรียนนี้ไว้นะคะต่อไปเราจะไปสไลด์เค้กกันค่ะหลังจากที่เราพักไว้จนเย็นแล้วเราก็จะมาสไลด์เค้กกันสไลด์เค้กออกเป็น3ชั้นนะคะหรือว่าใครจะสไลด์เป็น2ชั้นก็ได้ค่ะแล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ
เนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะแล้วก็หอมทุเรียนมากๆค่ะต่อไปค่ะเรามาตีวิปครีมกันค่ะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปในวิปครีมนะคะแล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงค่ะตีจนกระทั่งวิปครีมขึ้นฟูเป็น2 เท่านะคะได้ประมาณนี้ค่ะจากนั้นก็ตักวิปครีมส่วนหนึ่งใส่ไปในถุงบีบนะคะเพื่อใช้สำหรับตกแต่งค่ะจากนั้นใส่เนื้อทุเรียนที่เราปั่นไว้ส่วนหนึ่งนะคะลงไปในวิปครีมค่ะแล้วก็ตีต่อให้เข้ากันค่ะเราจะใช้วิปครีมส่วนนี้นะคะในการปาดเค้กค่ะต่อไปเรามาประกอบเค้กกันค่ะวางฐานเค้กชั้นที่1ลงไปปาดวิปครีมค่ะเกลี่ยให้ทั่วปาดให้เรียบนะคะแล้วก็ตักซอสทุเรียนใส่ลงไปค่ะแล้วก็ปาดให้กระจายให้ทั่วๆนะคะโดยเว้นด้านขอบไว้ค่ะเว้นจากขอบมาประมาณ1 เซนนะคะจากนั้นก็วางชั้นที่2ค่ะแล้วก็ปาดวิปครีมเหมือนเดิมค่ะปาดให้เรียบให้กระจายให้เสมอกันนะคะแล้วก็วางไส้ซอสทุเรียนค่ะวางให้กระจายเหมือนเดิมนะคะแล้วก็วางเค้กชั้นที่3ค่ะจากนั้นก็ปาดวิปครีมด้านบนนะคะปาดให้เรียบแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วค่ะปาดด้านบนแล้วก็เก็บด้านข้างให้เรียบร้อยค่ะอาจจะใช้เป็นไพ่ทำลายแบบนี้ก็ได้ค่ะจากนั้นก็บีบวิปครีมรอบๆด้านบนค่ะวันนี้จะใช้เป็นหัวบีบแบบ 2D ค่ะเสร็จแล้วนำไปพักในตู้เย็นอย่างน้อย1 ชั่วโมงนะคะแล้วก็จะนำออกมาตัดแล้วก็ตกแต่งด้านบนค่ะหลังจากพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย1 ชั่วโมงแล้วนะคะจะก็นำออกมาจากตู้เย็นค่ะแล้วก็ตกแต่งด้านบนด้วยชิ้นทุเรียนค่ะเลือกชิ้นทุเรียนที่ไม่แฉะจนเกินไปนะคะเรามาตัดชิมพร้อมกันเลยค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะแล้วก็หอมทุเรียนมากค่ะในส่วนของวิปครีมก็จะมีเนื้อทุเรียนอยู่ด้วยนะคะทุกส่วนจะมีเนื้อทุเรียนหมดเลยค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มละมุนละลายในปากมากค่ะมีความหอมทุเรียนมากเลยนะคะแล้วก็รสชาติไม่หวานมากนะคะในส่วนของน้ำตาลถ้าไม่มีน้ำตาลปึกก็อาจจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ